เป่าคาถา2 ทีขึ้นมาบนเรือเลยอะอันนี้ก็เรียกปลาอินทรีนะจ๊ะอันนี้เรียกปลากุเลายักษ์ใหญ่ไหม ใหญ่ อ๋อเดี๋ยวเจอเลย อันนี้ลูกมันเดี๋ยวผมจะทำกุเลาเค็มกุเลาหอมรอเลยรอเอฟกันได้เลยบอกเลยอินทรีแดดเดียวเจอเลย ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับโอ้โห ปลาซ้ อันนี้ก็เรียกปลาช่อนทะเล ำตัวใหญ่มาก โอ้โหตัวใหญ่ไหมจ๊ะอันนี้แค่แบบเป่าคาถาทีเดียวเนี่ย เป่า10 ทีไม่หมดทะเลเลยโล อ๋อผมเก่งอะเนาะ